ปั๊บไหนเล่นใหญ่หรือเล่นใหญ่ใหญ่กว่านี้มันอร่อยสุดกลับมาอีกแล้วครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับที่ผ่านมาบอกว่าสิ่งที่เราทำไปนี่ไม่รู้ว่ามีใครได้เอาไปทำบ้างหรือเปล่าแต่ว่ามีพี่คนหนึ่งเขาโพสต์เข้ามาเขาเอาไข่ตุ๋นมะเขือเทศไปทำแล้วส่งกลับเข้ามาสวยงามเชียวก็ดีใจที่เราเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ให้คุณสามารถเอาอาหารเนี่ยไปทำให้ลูกน้อยทานได้อย่างง่ายๆวันนี้ก็เลยคิดเมนูง่ายๆเมนูหนึ่งขึ้นมาเมนูนี้มีชื่อว่าคาเปรเซ่ก็คือสลัดมะเขือเทศวัตถุดิบหลักก็คือมะเขือเทศนะครับน้ำมันมะกอกใบโหระพาแล้วก็บอลซามิกของเด็กเราจะไม่ได้ใช้เจ้าตัวบอลซามิกนี่นะฮะเราจะใช้สตรอเบอรี่มาเป็นซอสจะมาทานกับ fresh mozzarella ก็คือชีสมอสซาเรลล่าสดเราใช้มอสซาเรลล่าที่ทำจากนมวัวต้องดูก่อนนะคะว่าลูกแพ้นมวัวหรือเปล่าเราทำของเด็กก่อนดีกว่าก็มะเขือเทศนะครับผมหั่นเต๋าเล็กนะครับจริงๆแล้วเมนูคาเปเซ่เนี่ยเป็นเมนูที่ใช้ประโยชน์ของทางโภชนาการเนี่ยมาจากตัวมะเขือเทศตัวโหระพาแล้วก็ตัวมอสซาเรลล่าชีสพอมาทำให้ลูกน้อยเนี่ยเราก็ต้องแอดอย่างอื่นเข้าไปหน่อยก็ไม่มีอะไรนะครับอะโวคาโดเอาเม็ดออกอย่างนี้เราก็แค่ใช้ช้อนธรรมดาเลยดูสิลูกโอเคที่เหลือปลายนี่เดี๋ยวให้คุณแม่เขากินได้เหม็นต่อไปคือสตรอเบอรี่หั่นหัวทิ้งนะครับผมตอนนี้เราก็แค่สับหยาบๆก่อนที่เราจะผัดสตรอเบอรี่นะฮะผมขอผัดมะเขือเทศก่อนน้ำมันมะกอกทิ้งเล็กน้อยนะครับน้ำมะกอกนี่เราใช้ผัดกับมะเขือเทศได้เลยลูกเองก็ต้องใช้ไขมันดีจากน้ำมันมะกอกเหมือนกันปั๊บเราจะใช้เกลือเท่านี้เองนะตัดรสที่เราผัดอยู่เนี่ยคือเราให้เขานิ่มในชัวร์ว่ามะเขือเทศสุกพอตัวเนื้อเขาเริ่มใสอย่างเงี้ยยกขึ้นได้เลยนะครับเทกับใส่ลงไปอยู่ในถ้วยต่อเลยนะครับในกระทะเดียวกันปั๊บสตรอเบอรี่นะฮะลงไปผัดประมาณไหนอันนี้ขอผัดให้นิ่มนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำซอสแทนบอลซามิกแค่นี้ปั๊บปิดแล้วก็เมคชัวร์ว่าเราผัดไปเนี่ยต้องดูที่เนื้อสตรอเบอรี่ว่าไม่มีความไหม้เกิดขึ้นสวยงามเอาล่ะพอปั่นได้นิดนึงนะครับผมขออนุญาตเอาออลิฟออยล์ใส่ลงไปเพื่อคลายตัวเขาแล้วก็ให้คุณประโยชน์โภชนาการด้วยนะต่อไปก็ถึงเวลาที่เราจะจัดจานกันแล้วโหระพาสำหรับเจ้าตัวเล็กเท่านี้ก็ถือว่าปริมาณโอเคแล้วมาเอาจานมาวางput it down put the spoon down put it down good boy good boy daddy so proud เอาละนะครับผมจานลูกมาแล้วก่อนอื่นจำได้ไหมอะโวคาโดเราก็แค่จะนำมาสไลซ์นี่เบาน้องโคเกิดปีหมาๆนี่ปีหมาใช่ไหมลูกใช่ไหมคะวางนี่ต่อไปก็มะเขือเทศนะฮะเป็นสลัดที่เหมาะมากกับทุกช่วงเวลาของวันนะฮะแล้วมัน refreshing มากต่อไปขอมอสซาเรลล่าน้ำนะครับผมไม่ต้องทำอะไรนะครับผมเวลาออกมาจากแพ็กเกจนะครับจากน้ำอย่างเงี้ยใช้งานได้เลยมอสซาเรลล่าเนี่ยมันจะมีแบบที่ใช้นมวัวแล้วก็นมควายทำอันนี้เราใช้แบบนมวัวเพราะถ้าเกิดนมควายเนี่ยก็จะมีโปรตีนอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะหนักเกินไปสำหรับเจ้าตัวเล็กเกินจะแบกมันไว้เพลงบอกอายุได้เนาะนี่คืออะไรคะ strawberry sauce นะฮะของเด็กเรียบร้อยนะฮะจริงๆอ่ะไม่นานแต่พูดนานกว่าทำจะกินรอแป๊บนึงลูกยังกินไม่ได้เพราะเดี๋ยวของผู้ใหญ่ด้วยไงเอาก็จะกินก่อนสิให้เขากินก่อนโอ้ดูโอ้ขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับยัมมี่มาทีนี้ของผู้ใหญ่อย่างเร็วๆของผู้ใหญ่เราหั่นมะเขือเทศทางขวางได้เลยนะครับในเพจมีคนบอกว่าแม่แอนสายแดงไม่ใช่แค่แม่สายแดงนะคะเรามาดูที่โพแดงเลยค่ะเรียงง่ายๆเลยนะครับผมก่อนอื่นมอสซาเรลล่าซับน้ำเบาๆบีออกมาอย่างเงี้ยนะหรือคุณจะหั่นเป็นแว่นๆเหมือนที่ผมหั่นมะเขือเทศวางพีมะเขือเทศของเรานะฮะเคล็ดลับนะครับผม
เด็ดโหระพาออกมานะครับ แล้วก็สับไปก่อนปั๊บน้ำมันมะกอกครับผม ใส่ลงไปจะเป็นออลิฟธรรมดาหรือว่าจะเป็น extra virgin ก็ได้คล้ายกับว่าเราจะทำเหมือนแบบพวกซอสโหระพาอะไรอย่างนั้นนี่ปรุงรสด้วยเกลือปรุงได้เต็มที่เกลือก็จะช่วยทำให้โขลกทุกอย่างละเอียดขึ้น ก็เป็นนะฮะลงไปนะครับนี่แหละของอร่อยบัลซามิกปั๊บแค่นี้จบด้วย เสร็จแล้ว คือดีงามมากอ่ะ ของลูกใช่ไหม อร่อยมาก เรามาของผู้ใหญ่กันดีกว่าปั๊บเล่นใหญ่เล่นใหญ่ใหญ่ไหมอีกมันอร่อยสุดๆเขินก็เป็นคนเขินแต่ก็เป็นคนบ้าจี้อร่อยอีกเป็นเมนูที่จะกินเมื่อไหร่ก็ได้เลยครับในเวลา 24 ชั่วโมงคุณอยากจะทำตอนไหนก็ทำได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเมนูนี้เป็นเมนูที่เหมือนให้ความสดชื่นอ่ะ อร่อยมาก โห ยัง โหระพาเนี่ย